ไหมมาแล้วครับแต่ว่าคนยังไม่เข้าแป๊บ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ หนองกวาง หนองกวางเข้ามาไกลมากนะครับไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาโทรศัพท์ เชิ มาดู งภูเขานะฮะมาพบกับชาวบ้านเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าวันนี้มาทำไมนะครับเป็นเรื่องใหญ่หน่อยสำหรับลุงลงนะฮะ คอมเมนต์ไม่ขึ้น ไม่ทราบว่ามีคนเข้ามาหรือยังครับสวัสดีครับต้องเอารถกระบะมาอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะที่นี่นะครับสวัสดีครับเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับที่นี่เขาเรียกอะไรครับเขาช่องลมนะคือสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่คนนี้ชื่อพี่อะไรนะ ธนกรตุติครับ ฮะ ธนกรครับ พี่ชื่อเล่น เข้มครับ พี่เข้ม พี่เข้มเป็นคนแนะนำมานะฮะซึ่งพี่เข้มติดต่อเรามาเป็นหลายเดือนแล้วลุงก็ไม่มีเวลามาเลย ลุงก็บอกกับพี่เข้มว่าแต่ลุงให้ทีมงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาที่นี่เพื่อจะมาดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ก็คือเรื่องจริงนั่นแหละคือชาวบ้านไม่มีน้ำใช้เลย มีอยู่9หลังคาเรือน อ่ะเดี๋ยวลุงท้าความอีกครั้งหนึ่งพอดีหลายๆคนเพิ่งเข้ามาดูท้าความอีกครั้งหนึ่งเรามาทำอะไร อันเนี้ยอยู่ในเขตโพธารามใช่ไหม รอยต่อ รอยต่อระหว่างจอมมือกับโพธารามจังหวัดราชบุรี ใช่ครับ แล้วพี่น้องที่ยืนอยู่รอบๆลุงเนี่ยเป็นคนไทยทั้งนั้นเลย คนไทย ไม่ใช่เป็นพม่าไม่ใช่เป็นชาวต่างด้าวไม่ใช่เป็นอะไรนะ คือคนไทยที่คือโดนเลิกจ้างโดนอะไรแล้วก็มารวมตัวมาอาศัยอยู่ที่นี่คือทางการเขาอนุญาตให้มาอยู่ที่นี่ได้ โดยที่นี่เป็นที่ของป่าไม้ ใช่ครับ ซึ่งเขาไม่ไล่หรอกเขาอยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ป่าชุมชน ป่าชุมชน ซึ่งเขาให้มาอยู่ตรงนี้แล้วมันไกลปืนเที่ยง โคตรไกลปืนเที่ยงนี่ขับรถเข้ามาเนี่ยจากพลโรงเข้ามาเนี่ยมันประมาณครึ่งชั่วโมงแต่เข้ามาที่มันไม่มีมันไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไร มีแต่ภูเขาแล้วก็มีป่าอ้อย แล้วก็มีเนี่ยภูเขาติดเชิงภูเขา แล้วชาวบ้านที่เนี่ยทุกคนก็ต้องทำงานผัวเมียก็ต้องไปทำงานรับจ้างในที่นี้ก็หมายถึงถ้ามีงานเขาก็จะโทรมันจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้ไฟฟ้า แล้วไฟมันมาไม่ถึงแน่นอนเพราะไฟเสาสุดท้ายเนี่ยมันไกลจากตรงนี้มากเลยเสาสุดท้ายเนี่ยมันไกลจนเมื่อกี้พอขับรถมาตุ้มที่มันเคยมาแล้วใช่ไหมพี่เข้มเนี่ยห่างไม่สามารถที่จะมาได้ก็เรื่องไฟเนี่ยตัดไปเลยไม่มีแน่นอนก็แล้วทำไมเขาถึงมีโทรศัพท์ใช้เขาใช้โซลาร์เซลล์โดยมีใครเอามาให้ ทีมงานบรรลัยการช่างครับอาจารย์ไก่ เขาเอาทีมงานบรรลัยการช่างชื่อบรรลัยการช่าง ขอไก่ครับบรรลัยการไก่ บรรลัยการช่าง เป็นผู้ใจดี เอาโซลาร์เซลล์มาตั้งให้บ้านละอันแต่ว่ามันก็ได้แค่ชาร์จแบต ใช่ แล้วก็มีไฟแค่1 ดวง 3 ดวงครับ เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาดูโซลาร์เซลล์อันนี้เรื่องไฟตัดไปก่อนนะวันนี้มึงมาเรื่องน้ำก่อนนะแต่เรื่องไฟเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพื่อลุงประสานกับทางนั้นแล้วให้เขาเดินแบบ โชคดีเลยครับ โยกสายเล็กๆมาได้ก็คงจะดี ได้ครับ เพราะว่าพี่น้องที่เนี่ยไม่ใช่เป็นสำรวจมาเรียบร้อยแล้ว ลุงไม่ใช่สายช่วยมนุษยชาตินะไม่ใช่สายว่าใครเป็นอะไรใครจะติดต่อลุงมานะลุงไม่ไปนะบอกให้รู้ซะก่อนแต่ว่าเคสเนี้ยลุงอยากมาทำจริงๆ อยากมาช่วยจริงๆ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกัน เป็นคนไทยแต่คนไทยตกสำรวจคนไทยตกสำรวจในที่นี้หมายถึงว่า แต่ทุกคนก็มีบัตรประชาชนก็เหมือนกับทั่วไปนั่นแหละมีบัตรประชาชนแต่ว่าเวลาจะอาบน้ำจะขี้จะเยี่ยวทิ้ง นู่นนะครับ วิ่งเขาจะขี้จะเยี่ยววิ่งเขาป่าอ้อยอย่างลุงคนนั้นวิ่งไปเยี่ยวเห็นไหมนะฮะเลยไปเยี่ยวเนี่ยนี่คือห้องน้ำเขานะนี่คือห้องน้ำเขานะคือปวดขี้ก็ไปลึกหน่อยอะไรเงี้ยปวดเยี่ยวก็แถวๆนี้แล้วเป็นผู้หญิงก็ลำบากหน่อย แต่ว่ามันมีลูกเด็กเล็กแดง แม่เขาเหยียบเตาถ่านตั้งแต่6 ขวบ เหยียบเตาพิการด้วยอันนี้เขาเหยียบเตาถ่าน เลี้ยงลูก3 คน เลี้ยงลูก3 คน ครับผม ก็ทำไมมีต้อง3 คนมันเนี่ยคือวันนี้ลุงมาช่วยจะมาทำให้เขามีน้ำใช้ถามหน่อยพี่แคบเขาใช้น้ำกันยังไงทุกวันนี้เอาน้ำล้างตัวอาบน้ำกินข้าวใช้ถังเข็น ไปเอามาจากไหน หมู่บ้านที่ผ่านมานู่นมากอีก3 กิโล 2 กิโล กี่กิโล
2-3 โลนะ 2-3 โลไปเข็นน้ำกันมาเนี่ยนะแล้วก็มาใช้ รถเครื่อง รถเครื่อง ตาเล้ง ปลาเล้งพ่วงข้างไปอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ย 3 ปีแล้วครับ 3 ปีแล้วที่เป็นอย่างนี้ แล้วน้ำก็เป็นน้ำอะไร น้ำบ่อน้ำบาดาล ตอนนี้บาดาล อ่า เมื่อปีที่แล้วใช้น้ำในสระ ก็ที่กำลังขุดเนี่ยนะครับมันคัน น้ำสาดแต่ว่าน้ำสาดมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันคัน ที่ไกล มันอาบน้ำไม่ได้ เป็นตุ่ม ไม่ใช่คนที่เขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้นะ พี่เทพเนี่ยเป็นคนที่ไหน อำเภอโพธารามตำบลหนองฟาง คนละฝั่งกัน อยู่คนละฝั่งกันแต่พี่เข้มไปเห็นมาก็เลยแจ้งมาบอกว่าลุงแต่ถ้าลุงไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดลุงช่วยได้ก็โอเค ใช่ครับ ลุงก็มีความคิดเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะทำเว้ยทำที่นี่หมายถึงเจาะบ่อบาดาล เจาะบ่อบาดาลให้เขาไม่ต้องไปลำบากลำบนไม่ต้องไปเข็นไม่ต้องไป2 กิโล 3 กิโลมันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เช็คดูเรียบร้อยแล้วว่าบาดาลมันก็ไม่ถึงขนาดเอาแบบไม่ต้องถึงขนาดแบบเอาแพงมาก ไม่ต้อง เอาพอได้ใช้ได้อาบน้ำได้หุงข้าว ใช่ ได้กินกันได้อะไรกันเอามาต้มกินอะไรยังไงได้ ครับ คราวนี้ก็เช็คดูแล้ว ก็พอได้ แต่ว่าลุงไอ้คันลุงจะคนเดียวเลยออกคนเดียวเลยเก่งมันก็จะเป็นพระเอกเกินไป มันก็จะเก๋าเกินไป ลุงก็เลยเดี๋ยวลุงจะขายเสื้อตาลาบาว เสร็จแล้วอาทิตย์หน้า เดี๋ยวลุงจะเริ่มทยอยขายเสื้อใครสั่งเสื้อลุงก็เหมือนได้ทำบุญช่วยไอ้บ่อบาดาลนะเสื้อของลุงนะเดี๋ยวเราจะโพสต์ในเฟซไปเรื่อยๆถ้าที่เหลือไม่พอเดี๋ยวลุงออกที่เหลือนะช่วยกันหน่อยนะเดี๋ยววันนี้ไปดูรายละเอียดก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูเรื่องไฟก่อนเรื่องไฟที่ บ้านหลังไหนหลังนี้เลยครับ ที่บอกว่าโซลาร์เซลล์อ่ะจะเป็นสามารถใช้ แผงมันอยู่ข้างบนมองไม่เห็น ใช้ไฟก็ชาร์จโทรศัพท์ได้ นี่ไงนี่ นี่ไม่ใช่แผงใหญ่ อ๋อ นี่มันแผงเล็ก มีแผงย่อยอีก แต่อันนี้กลางคืนก็ติดใช่ไหมเปิดให้เขาดูหน่อยหน้าบ้านคือมีทั้งหมด 9 หลังคาเรือนใช้อะไรนะ แผง อะไร โซลาร์เซลล์ บรรลัยการช่าง ใช่ เขามาติดให้มาช่วยมาติดให้บ้านละหลังบ้านละอะไรก็ได้แค่ชาร์จแบตเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีโทรศัพท์ เพราะว่ารับงานนะใช้แบตรับแบตไม่ต้องถอดรองเท้านะ ขออนุญาตครับ เนี่ยมันเป็นอย่าง แล้ว นี้ มันจะมีแผงโซล่าร์บนหลังคา แผงอยู่ข้างบน เนี่ย อ๋อ เห็นไหมชาร์จแบตมันพอได้ชาร์จแบตแล้วก็มีไฟใช้ไฟเห็นไฟแต่ว่าไอ้ไฟเสียบพัดลมเสียบอะไร ไม่มีเลย หม้อหุง ไม่มีเลย ข้าว ไม่มีครับ ไม่มี ห เล ม้อย หุงข้าวอะไรก็ไม่ได้เลย ไม่ได้มันไม่พอใช้เตาถ่าน เตาฟืน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีโซลาร์เซลล์ถ้ามันสามารถเดินไฟได้ก็จะดีเลยนะ ได้ครับ แต่ว่าค่าใช้ มันขึ้นอยู่กับ จ่าสูง ขึ้นอยู่กับอะไรนะ ขึ้นอยู่กับที่เนี่ยตำบลเนี้ย ตำบลปลักช่อง ขึ้นอยู่กับไฟฟ้าอะไร จอมบึงครับจอมบึง เดี๋ยวลุงอาจจะแวบไปหาเขาหน่อยว่างๆเนอะ อือฮึ ไปเพราะถ้าเดินสายแบบ 800 เมตรครับด้าน มันจะใช้เท่าไหร่กันวะอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยมันมีสิทธินะ ประมาณ800 เมตรถึงบ้าน 800 เมตรนะ ด้านนี้ตะวันออก ถ้ามาด้านนี้ ใช่ แต่ถ้านู้นไกลหน่อย ไกล ที่ลุงเข้ามาเมื่อกี้เนี้ย ใช่ อ๋อ ต้นสุดท้ายอยู่ โอเค เรื่องไฟไว้เป็นอันดับสำคัญกว่าถูกไหม ใช่ค่ะใช่ น้ำสำคัญกว่า อันนี้เราก็จะได้มีแสงสว่างมีอันนี้ก็สมัยก่อนนี้ป้าไม่มีอันนี้นะป้าต้องไปเอาไปไว้ร้านค้าเขาเก็บเครื่องแล้ว ไปเอากระถางเทียนให้ดูหน่อยครับ เอากระถางเทียน แต่ก่อนใช้เทียนแต่ก่อนใช้เทียนดูสิ โทรศัพท์เขาอยู่ไหน เอาโทรศัพท์ เนี่ย มาใส่ เรา เดี๋ยวผม คือคนไทย ขอ มันต้องใช้ไฟน้ำมันต้องมีน้ำไฟกันทุกคนในประเทศไทยอ่ะแต่อันเนี้ยไม่ได้ว่าทางการเขามันไกลปืนเที่ยงจริงๆไกลปืนเที่ยงมากอ่ะมันหนทางมันไกลมากอ่ะ ทางการเขาก็จะแหมมีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็3 ปีแล้วใช่ไหมมาอยู่เนี่ย 3 ปีเต็ม ความโชคดีอย่างหนึ่งคือสมัยนี้มันมีหลอด LED เออ หลอด LED มันประหยัดไฟ ประหยัดไฟ มันประหยัดไฟ ม่เปลือง นะถ้าเป็นแต่ก่อนหลอดไส้ตายเลย ถ้ามีไฟพอได้ซื้อหม้อหุงข้าวเนอะ อ่าฮะ พอได้ไม่ต้องมานั่งหาฟืนมาต้มมาทุกวันนี้เวลาหุงข้าวหุงยังไง ก็ ขอดูหน่อย มีเตาแก๊ส อ๋อใช้เตาแก๊ เอา ส ใช้เตาแก๊ส ใช้นึ่งใช้นึ่ง เตาแก๊สก็เสียตังค์อยู่ดีอะ มีบางบ้านก็ พอดูบ้านบางบ้านไปดูบ้านแม่ไปยอมบ้าง มันเปิ้ลบ้านเปิ้ล เนี่ยเขาจะหอบเอาน้ำมาประ ครับ กอบ เนี่ยเอาถังเนี่ยตาจะเล้งไปเข็นมา เอารถเอารถพวก ซาเล้งอันนี้คือเทียน 3 ปีครับ เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้แบบนี้วันละ วันละเล่มวันละเล่ม นี่ไม่มีทรายนะครับ อ่า เต็มเลยครับ นี่คือขี้เทียนที่เหลือทั้งหมด ที่เหลือที่มารวมๆกันเนี่ย
นะ เพื่อให้แสงสว่าง นานแค่ไหนคิดดูแล้วกันกว่าจะเต็มกระถาง พี่หนูมึงยืนเศร้าทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะมีน้ำใช้แล้วอยากมันยืนอย่างเงี้ย เอาไปดู ไม่ใช่เป็นเรื่องเศร้านะอันนี้มาเป็นเรื่องช่วยเหลือกันเดี๋ยวลุงจะรับปากว่าเดี๋ยวมีน้ำอ่ะนะยายสวัสดียายมี200ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะได้เอาไปเป็นทุน แม่นรงค์อ่ะ แม่ใครแม่ใคร แม่พี่หมึก มึงไหนอ่ะ เรียนพร้อมกับลุงลงอ่ะ ยอด ล ยิ ง ง ยอดยิงอ่ะ เดี๋ยวลงยอดยิงแม่เหรอ นี่แม่ เรียนวัดใบเดียวนะครับ เรียนรุ่นนักจะ แล้วนรงค์อยู่ไหนทุกวันเนี้ย อยู่นั่นแหละ อยู่ธรรมกายอยู่ไว้เหนี นี่ ยว พี่สาว เหรอเนี่ยอยู่วัดใบเดียวเนี่ยเรียน ใช่ตอนนี้ไม่มีแกอยู่ไว้เหนียว เหรอ เดี๋ยวแม่มาอยู่นี่ไง แล้วพี่น้องสาว อ่ะทำไม เพื่อนกันเลยนะ ใช่แล้วเขาบอกมา อ่ะแล้วทำไมมาอยู่ มัน นี่ จะอยู่ไหมมันจะอยู่ไหม ยังพูดถึงอยู่เลยลูกสองคนผู้หญิงทั้งคู่ เหรอ ใครยังคุยถึงอยู่ เดี๋ยววันหลังเอาปลามาลงด้วยเดี๋ยวให้นาลงมาเที่ยวด้วยสิมาเจอลุงลงจตุรงค์มันจำได้ไหมจตุรงค์อ่ะ จ้าไปเลยเอาขี้ขา เออแล้วเกิดชื่อนรงค์ยังจำได้เลยนรงค์ยังนึกชื่อออกเลยอ่ะเป็นแม่แท้ๆเลยเหรอ แท้เลย อยู่ไว้เหนียว รวยเดี๋ยว แล้วมันทำอะไรนรงค์ทุกวันเนี้ย เป็นช่าง ไม่เอาแล้วปลาคุยเรื่องนรงค์เนี่ยจะบอกก่อนไม่ใช่ปลานะบาดาลบาดาลเพราะว่าสำรวจแล้วว่าตรงเนี้ยแถวบริเวณเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาทำบาดาลมาเขาสามารถที่จะขุดเจาะได้ เพราะว่ามันมีก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยที่ขับรถผ่านมาเนี่ยมันมีมันเป็นน้ำดีตรงนี้ใช้ได้ น้ำออก โอเคไปดูบ้าน เปิ้ล บันพี่เปิ้ลมา ไปแล้ว ไปแล้ว เร็วๆชักกุญแจออกมาแล้วล็อกรถ อันนี้ผู้ช่วยครับ อันนี้ผู้ช่วย อันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอันนี้ แม่ผม แม่ อยากมา เข้ม ดูลุงลง ผู้ช่วยกำนันครับผู้ช่วยกำนันครับ ผู้ช่วยกำนัน นี่ผู้ช่วยกำนันครับ คือในซอยเนี่ยนะเมื่อกี้ขับรถเข้ามาแล้วกลางค่ำกลางคืนออกไปไม่ได้เลยโอ้โหจริงอ่างงูอะไร งูอื่นยังไม่ได้เลยจงอาง แล้วเขาก็นอนกับพื้นบางบ้านที่ไม่มีเตียงก็นอนเกลือน้ำมันพื้นตะขาบปูคือ มันก็เป็นเรื่องมันก็มีแบบนี้เคสแบบนี้มันไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะมันก็มีที่อื่น แต่ว่าลุงก็จะต้องเป็นเคสไปที่อยากจะมาทำอันนี้มันอยู่ไม่ไกลจากครัวลุงลงมากครับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะคนทั่วไปก็จะบอกว่าลุงไปช่วยที่นู่นบ้างไปช่วยที่นี่บ้างลุงไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะอย่าพิมพ์คำอย่างนี้มาเลยนะ ไม่สามารถหรอกมันไม่สามารถที่จะทำได้หรอก นี่ครัวไฟก็ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยครัวเขาอยู่นี่ค อั รั น บ นี้คือครัวก็คือโซลาร์เซลล์แหละใช่ไหม อันนี้ ใช้ โซ ไฟ ลาร์เซล โซ ล์ ลาร์เซลล์ นี่ลุงเห็น อันนี้ ครัวกันครัว หุงข้าวหุง อัน อะ นี้ ไร หุงข้าวเนี่ยก็จะเป็นเตาอย่างเงี้ย ครับ ก็แบบโบราณอะถาดแบบโบราณอะ ที่บ้านผมก็ใช้แบบนี้ หุงแล้วก็ดองเอา ครับ แล้วก็มีน้ำข้าวให้ดิน ครับ เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เด็กกับผมเนี่ยกินน้ำข้าว กินน้ำข้าวด้วยนะเนี่ย ก็จะนอนพื้นดินยังไง ข้าวแบบไม่ใช่หม้อไฟฟ้านะหุงข้าวแบบดงอะ เช็ดน้ำ ลุงหุงเป็นไหม เป็นสมัยก่อนเป็นต้องดูเม็ดข้าวเอามากัดกินก่อนถ้ามันแข็งก็ยังไม่ได้ พื้น อันนี้ที่หลับที่นอนเขาอันนี้คือนอนกับพื้น นี่ สภาพ คิดดูนะ สภาพถ้าฝนตก น้ำไหล ถ้าฝนตก เขาจะนอนยังไง อันนี้แต่ว่าอันนี้เราไม่นำไปช่วยว่าไปช่วยตรงนี้นะเราไม่ได้ไปช่วยตรงนี้ที่ลุงจะช่วยคือจะเจาะบาดาลให้เขาเท่านั้นเอง เนี่ยฝนตกมันน้ำเข้าแน่นอนเนี่ย แล้วข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเชิงเขา เป็นเขาเลยอ่ะเนี่ยเดินขึ้นไปเป็นภูเขาแล้ว เป็นภูเขาเป็นป่าแล้วอ่ะ เป็นปลาชุมชนแล้วเนี่ย งูเงอมีอะไรบ้างไหม ครับนี่ก็ลงมาเรื่อย เหรองูก็ลงมาเรื่อย ๆลงมาเรื่อยๆนาใหญ่โผล่มาเนี่ยอาจารย์เข้มอีกเจอตัวอยู่นี่ ๆเหรองูจงอางอะ ก่อน นะ ถึงทางเดียวขึ้นมาบ้านเนี่ย ก็อันตรายเด็ก มันก็อันตรายเลยเพราะมีเด็กกันเยอะเนี่ยที่เนี่ยมีเด็กที่ไปโรงเรียนมีด้วยใช่ไหม มีหลายคน เด็กเรียนหนังสือนะ เด็กทุกคนเรียนหนังสือแล้วเขาก็ส่งเรียนแต่ว่าหนทางก็ไกลอ่ะกลับมาก็บางคนมียังไม่กลับบ้างมีไหมหรือกลับมาหมดแล้วตอนนี้ กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว กลับมาแล้วตอนนี้มัน5 โมงเย็นแล้วอะ ครับมันมายืนรอ มายืนรอแล้วอ่ะมา เด็กๆก็อยากให้ลุงลง ลุงเขาบอกว่าสมัยหน้าลงสสไหมสนใจไหม ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว นี่ไงแผ่นนะ แผ่นโซลาร์เซลล์จะเป็นอย่างนี้ แผ่นนี้ทุกบ้านจะได้แผ่นแบบนี้มาคนละ เนี่ยลูกบ้านบรรลัยการช่าง ชื่อไม่น่าพูด ไก่บรรลัยการช่างเขาช่วยมานี่เป็นเรื่องดีนะช่วยมาบ้านละหลัง พอได้ชาร์จแบตพอได้มีไฟ1 ดวง พอได้เห็นแสงสว่างในยามกลางค่ำกลางคืน
กลางวันก็เหมือนกับชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ยรับแสงอาทิตย์นั่นก็คือโซลาร์เซลล์นั่นเองเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเราไม่ได้มาเพื่อไฟฟ้านะไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะแวะไปคุยกับทางเขาว่าเอ้ยมันจะช่วยได้ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งทางพี่เข้มให้ติดต่อว่าไฟฟ้าที่เขารับผิดชอบไอ้เสาอันนี้ที่มาเอาเป็นเสาเล็กๆมา ได้ครับ สักกิโลนึงประมาณกิโลนึง เนี่ยตรงนี้มานี่ถึงบ้านนี่ ตรงนี้ได้ฮะพอได้ใช่ไหม ข้าวได้ ว่ากันทีหลังนะ แต่อันดับแรกต้องเป็นน้ำประปาก่อนครับ เด็กเยอะเนาะเด็กเยอะ เดียว3 คนเนี่ยจ้ะบ้านเนี้ย3 บ้านนี้3 คน จ้ะ ไหนคนไหน ผู้หญิงเนี่ย3 คนเลย ลูกสาวหมดเลย ห้องนอนเขานะ นั่นแหละห้องนอนเขานะ 3 คนเลย ไม่ใช่บ้านหลังนี้คนละหลังกันใช่ไหม หลังเดียวกันครับ การแบ่งกันนอนไง แบ่งกันนอน และไอ้ตรงนั้นนอนกันยังไงถ้าเกิดฝนตก ก็ไหลตามน้ำไปนะ อ๋อเอาดินเขาเอาดินน่ะปอกคอมันก็จะไม่ไหลเข้า อ่าฮะ เตือนน้ำมันใช่ก็น้ำมันมาจากภูเขาว่าถ้าตกหนักๆการจัดทำล็อกน้ำก็ต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะจ๊ะ อืม มันรั่วทางนี้เราก็หมกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้พาไปดูแล้วใช่ไหมห้องนั้นนะก็โอเค ไปเรื่อยๆไปดูเรื่อยๆให้พี่น้องได้ดูความยากของคนไทยด้วยกันนะ แต่ว่าลุงไม่ได้ช่วยคนเดียวนะ คนที่อยู่ในเพจลุงช่วยด้วยนะ โดยการซื้อเสื้อตาลาบาวนะเสื้อสวยนะ เดี๋ยวลุงจะเปิดขายที่หน้านี้แล้วนะ เตะอีดิชั่นมีกี่ตัวเท่านั้น ใช่สามารถที่เอามาช่วย ถ้าอยู่คนเดียวรถเข็นน้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ไหนหลังนี้อยู่คนเดียวคนเดียวครับคุณแก่มีอายุคุณแก่ เด็กก็ไม่ค่อยสบายครับเด็กก็ไม่สบาย สบายด้วย ครับผู้หญิงคนเดียวยายเอากันไปนู้นแล้วเลย เนี่ยดูสบายบ้านเนี่ย ครับครับได้ ไม่มีอะไรนะ เข้าได้ โทษครับโทษครับโทษครับลุง เข้าได้ครับเข้าได้ เนี่ยบ้านของสภาพเขาเนี่ย ร้านของคุณยาย โบกปูนไม่ครบด้วย ครับ ได้ครึ่งเดียว มีตังค์ ไอพวกอิฐบล็อกพวกปูนพวกเนี้ยเขาได้มาจากไหน มีใครช่วย ค่อยๆทยอยซื้อ ค่อยๆซื้อ คือบอกก่อนว่าคนในหมู่บ้านนี้เขาก็ทำงาน เนี่ยครับผมสร้างไม้ เขาก็ ไม้ยูคาครับ มาอยู่คา ขอเขา เขาก็ทำงานนั่นแหละแต่ด้วยรายได้ของเขาเนี่ย มันไม่พอ โอ้โห ได้ไม่สบายเหรอ ลงห้องน้ำครับ เหรอ แล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย หัวโคกนี่ ระวังหน่อยยาย แล้วอยู่คนเดียวด้วยหลัง ตอน นี้ นี้อยู่คนเดียวจ้ะ อ๋อแล้วก็นอนตรงนี้ จ้ะ เนี่ยดูที่หลับที่นอนของยาย โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ เหมือนกันเนี่ยใช้แบตแพงอยู่บนหลังคา ก็คืออยู่ได้เพราะแบตลูกเดียวนี้ ครับใช่ครับ ได้ทุกอัน ก็จะเปิดกลางคืนก็จะได้แสงสว่างอย่างเนี้ย ครับ ได้ห้องน้ำได้ห้องโถง ทีวีไม่ต้องพูดถึง ไม่มีคือไม่ได้ แต่ว่าแต่ก่อนเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีไฟเข้ามาเขาอาจจะได้ดูทีวีได้ดูลุงลง ครับ ด้วย เขา อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเขาเจอลุงลงอยู่เขาเลยมาบอกเขาว่าลุงลงพูดถึงบ้านเก้าหลัง ทีแรกผมไม่ว่างแล้วว่านานไงตั้งแต่น้องพี ก็ มา ลุงไม่ใช่ว่างนะ นั่นแหละ แค่บอกเดี๋ยวมาแน่ ทีนี้เขามาเจอลุงลงออกทีวีเมื่อเร็วๆเนี่ยเขาขึ้นมาหาผมเลยมาถามเฮ้ยเพื่อนกัน บ้านมึงมีกี่หลังวะบอกมีเก้าหลังทำไมกูเห็นลุงลงพูดออกทีวีว่าจะไปช่วยจบอบ้านบ้านเก้าหลังบ้านมึงเปล่าบอกไม่น่าจะใช่ว่ะคือความเรื่องไปไหมบอก พูดออกรายการ ใช่นั่นแหละ เมื่อประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ที่2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา นั่นแหละถูกต้องเลยเขาขึ้นมาหาผมเลยนะเขาดีใจอ่ะ แต่ว่าลุงก็ไลฟ์ในเพจเหมือนกันแล้วก็ลุงก็บอกว่าตอนนี้ยุ่งเดี๋ยวให้กลับจากวิ่งก่อนให้พี่ตูนเสร็จเรียบร้อยแล้วลุงค่อยมา พอวิ่งพี่ตูนเสร็จลุงก็งานนู่นงานนี่งานอะไรก็ไม่ได้มีเวลามาเนี่ยวันเนี้ยทดสอบอากาศ ลุงเพื่อนลุงถามมาพี่แคะเล็กนภาสิริถามมาว่านภาสิริถามมาว่าอยู่แถวไหน นี่ อำเภอจอมบึงตำบลปากช่องครับ อ่ะฮะ มันอยู่ในอำเภอจอมบึงมันคาบเกี่ยวกับตามมันร้อยต่อ รอยต่อ เลยหนองยายบัวมาประมาณ บ้านหนองกวางครับจุดใหญ่คือหนองกวาง ไม่ถึง10 โลเนี่ยแต่ว่าเข้ามาแล้วจะรู้ว่ามันไกลปืนเที่ยง เอาไปพื้นเนาะ มันไกลปืนเที่ยงมากมันไม่ใช่อยู่ ติดถนนน่ะถ้าติดถนนไอ้เรื่องแบบนี้ไม่มีเกิดขึ้นหรอกติดถนนมันจะพอมีน้ำประปายังพอมีไฟฟ้า แต่อันเนี้ยมันติดภูเขาแล้วภูเขาเนี่ยดูดิเนี่ยไกลมากเลยน่ะมันห่างไกลแล้วอยู่เชิงภูเขาแต่บรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศโคตรได้อยู่เลยอ่ะนี่คือชาวบ้านที่เขามารอลุงนะ ดีใจมากๆครับที่มา เอาละ
ว่าเดี๋ยวภายในอาทิตย์เนี้ยภายในอาทิตย์เนี้ยไม่รู้ว่าวันไหนพี่แค่มานี้ ครับผม ย้อนแสงเปล่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นั่งเลย มีน้ำเลี้ยงนุ่มโอ้ยมีขนมด้วยเนี่ย มีครับมีครับ เอาชาวบ้านมาเลยชาวบ้านมาชาวบ้านมานี่ชาวบ้านมาหมดเลยพี่แค่ไปนั่งนี่นี่ดีกว่าเรานั่งนี่ดีกว่าถอยไปอีกพี่แค่นั่งนี่ยายมานั่งนี่ยายใครยาย ได้ ยกไปเลยเนี่ย อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เข้ามาอีก พี่เข้ามานั่งเลย นั่ง เข้าไปใกล้ มา คือ ทานน้ำมันครับทานน้ำมันโอเคอันนั้น เดี๋ยวจะ 2 แก้ว อธิบายความนะ ตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดเนี้ยก็จะให้พี่เข้มเนี่ยเป็นคนดำเนินการค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวลุงจัดการให้โดยการที่เดี๋ยวลุงจะขายเสื้อขายอะไรเพื่อขายเสื้อขายอะไรเพื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าลุงไม่อยากเอาตังค์ลุงเองออกคนเดียวเพราะเดี๋ยวมันจะหล่อเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นพระเอกเกินไปเดี๋ยวให้คนที่อยู่ในเพจเนี่ยช่วยลุงด้วยเพราะคนดูในเพจเนี่ยเยอะมากหมู่บ้านนี้บอกซะก่อนเป็นคนไทยหมดเลย ครับทุกคนครับ เป็นคนไทยที่ตกสำรวจคือเขาก็คือคนไทยด้วยกันกับเรานี่แหละ แต่ตกสำรวจโดยการที่ทางการคือคนนู้นไปโดนเลิกจ้างคนนู้นตกงานคนนี้เขาเอามารวมตัวกัน แล้วทางการให้มาเชิญเขาช่องลมมาปลูกบ้านอยู่เชิงเขาช่องลมอันนี้เพื่อที่จะมาพักมาอยู่อาศัยนี่แหละแต่เขาไม่ไล่หรอกที่ของเขาแล้วก็ไม่ได้เป็นการบุกรุกนะอันนี้ เป็นป่าชุมชน เป็นป่าชุมชน ที่มีลงมติชาวบ้านแล้ว อ่า สังคมชาวบ้านแล้วว่าอนุญาตให้ อนุญาตให้มาสร้างได้ ไม่มีการบุกรุกไม่มีการผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ให้ชาวบ้านช่วยดูแลป่าตรงนี้ด้วย แล้วสืบทราบมาว่าชาวบ้านที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นคนดีน่ารักทุกคนแล้วก็เป็นคนลุงรับปากเขามาประมาณ4-5-6 เดือนแล้ว แล้วก็ลุงก็ไม่มาสักทีเขาไม่มีบ่นไม่มีอะไรเลย อาจจะมีบ่นมั่งในใจด่าเมื่อไหร่คุณมาวะเมื่อไหร่แม่งจะมาสักทีวะไอ้ลุงเนี่ยแต่มึงบอกว่าจะมาไง แล้วลุงลงเคยไปพูดรายการทีวี แล้วมีใครมาบอกเพื่อนบอกว่า ไปพูดออกรายการว่าเดี๋ยวลุงจะไปทำไปเจาะบ่อบาดาลให้กับบ้านเก้าหลังนะบ้านเก้าหลังก็คือเนี่ยที่เห็นเนี่ยมี9 หลังคา9 หลังคาเรือน ชีวิต 23 ชีวิตรวมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมดเลย23 ชีวิต แล้วทั้งหมดมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยหมดเลย เด็กนักเรียนเรียนหนังสือตามปกติแต่ไปโรงเรียนลำบากหน่อยไกลหน่อย แต่ไม่เป็นไรไอ้นั่นไม่ใช่เรื่องลำบากการไกลโรงเรียนหรือว่าลำบากทำงานช่างมันลำบากน้ำนี่แหละลำบากที่เราไม่มีน้ำใช้นี่แหละอันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงจะเจาะบ่อบาดาลให้เขาก็จะเช็คราคาเช็คกับบริษัทที่เขามาเจาะได้ ก็ถ้าเขาพูดคุยเนี่ยให้พี่เข้มเนี่ยไปพูดคุยตั้งแต่พรุ่งนี้ว่างหรือว่ามะรืนว่างไปพูดคุยเลย แล้วแจ้งมาทางไอ้ตุ้มว่ามันราคากันยังไงแต่อย่าเอาแบบว่าเจ๋งๆหรือแพงๆอะไรเงี้ย ไม่แพงเอาแค่น้ำ เช็คราคาดู680,000กูไม่เอาละนะลุงมันไม่ไหวอะนะเอาที่มันสามารถที่จะดูดขึ้นมาแล้วน้ำเราใช้ได้อาบได้เราเอาไปหุงข้าวได้ก็พอได้ใช้อ่ะไม่ถึงขนาดแบบใช้แบบได้เอามาฉีดต้นอ้อยไม่เอานะเอาแบบว่าพอได้ใช้ ครัวเรือน9 หลังนี่แหละ แล้วประเด็นที่2ก็คือเดี๋ยวลุงว่างลุงจะไปที่ไฟฟ้าไปพูดคุยกับเขาจะบึงว่าช่วยกันยังไงดีคนละครึ่งทางไฟฟ้าช่วยผมครึ่งหนึ่งผมช่วยอีกครึ่งหนึ่งเพื่อเดินไฟเข้ามาเพื่อชาวบ้านจะได้มีมันโซลาร์เซลล์มันไม่ไหวแล้วครับใครมีโซลาร์เซลล์ที่บ้านก็คิดดูเองมันก็ได้แค่ยิ่งถ้าแผ่นขนาดนี้มันก็ได้แค่ความสว่าง มันก็หุงข้าวไม่ได้แล้ว พัดลมไม่ได้ตู้เย็นไม่ได้ ทีวีก็ไม่ได้ตู้เย็นเก็บของไม่ให้เน่าก็ไม่ได้อันนี้สำคัญถูกไหมป๋าคนนั้นอะพี่ไปเยี่ยวเมื่อกี้เนี่ยใช่เยี่ยวเมื่อกี้นะเวลาไปเยี่ยวต้องเข้าป่าอ้อยอะเยี่ยวต้องเข้าป่าอ้อยขี้นี่ต้องไกลหน่อย หวีเป๋ข้างใน หวีเป๋ข้างในถ้าเกิดสมมุติว่าไปขี้นี่ต้องมีไม้ไปอันนึง นี่อย่างนี้ค่ะไอ้ด้านนี้เน็บขวด เน็ อั บ น ขวด นี้ถือจอบ ถือจอบ นะคะขวดน้ำกระดาษทิชชู่อันนี้เรื่องจริงนะคะมาใหม่อ่ะ คือมัน3 ปีแล้วมาอยู่ที่นี่3 ปีแล้วใช่ไหมลุง
ไม่สะดุด เช็คราค แต่ภาพไม่ชัด ของพี่แดงแล้วประมาณเท่าไหร่60,000ใช่ป่ะเน็ตผมไม่ดี ผมไม่เช็คแดงเช็คกระสุนไม่ไหว ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีขอราคาที่มันไม่แพงมากต่ำๆหน่อยแล้วลุงก็จะขายเสื้อเพื่อให้พี่น้องเพจของลุงเนี่ยได้ช่วยซื้อเสื้อมาราคาจากทุนปั๊บตัดกำไรเอาเข้าทำบาดาลเลยเอาเข้าทำบาดาลเลยนะช่วยกันหน่อยนะแฟนๆไลฟ์สดที่รักทุกท่าน อันนี้ลุงมาซาวเช็คเรียบร้อยแล้วน่าเชื่อจริงๆน่ามาทำจริงๆ เราคนไทยด้วยกันทำบุญช่วยมนุษย์ด้วยกันเกิดชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันไม่แน่ลุงอาจจะเกิดมาเป็นเพื่อนกับตาลุงคนนั้นก็ได้ยืนเยี่ยวด้วยกันก็ได้ มันไม่แน่หรอกคนเราอะนะโอเคโอเควันนี้ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเลยเดี๋ยวลุงจะทำคลิปการกินอยู่ของเขาลงในช่อง YouTube ของลุงนะต่อไปลุงก็อาจจะมีเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวแบบนี้เรื่องราวที่เนี้ยลงอยู่เรื่อยๆนะตอนนี้ได้ถึงไหนแล้ว ตอนนี้ได้พอปลามาลุงก็จะกลับมาอีกทีเพื่อมาถ่ายน้ำอาบน้ำใช้กันแบบสะดวกเลยนะลุงจะมาถ่ายอีกทีนะโอเคช่วยลุงด้วยนะนี่เป็นเรื่องช่วยกันนะซื้อของลุงนะ จริง แล้ว ๆจริง ๆ สั่งจองกันมาหลายคนแล้วนั่นเนี้ยบอกจะเอาหลายคนแล้ว โอเคเดี๋ยวไล่ดูโพสต์เสื้อมาปั๊บเดี๋ยวค่อยจองจองในนี้ยังไม่ได้ออกมาจริงต้องจองกันจริงๆนะเพราะเงินทุกบาทกำไรจากเสื้อปั๊บมาลงน้ำบาดาลเลย ครับ คือเงินคุณได้เจาะบาดาลอะ ครูต้นมาแล้วครูต้นบอกยินดีช่วยครับ โอเคขอบคุณคุณต้นมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องช่วยกันขอบคุณหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงด้วยนะ ขอบคุณมากจ้า